วันนี้มีคลิปที่เป็นที่พูดถึงและวิพากษ์วิจารณ์กันไปทั่วโลกนะคะกรณีที่ผู้ชายเชื้อชาติจีนคนหนึ่งซึ่งกำลังอยู่บนเครื่องบินที่กำลังจะรอออกจากสนามบินของนครชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกาปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยขึ้นไปบนเครื่องบินแล้วลากผู้ชายชาวจีนลงมานะคะท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากเจ้าหน้าที่ระบุว่าเป็นเพราะว่าขายตั๋วเกินแล้วไม่มีที่นั่งเพราะฉะนั้นต้องมีผู้โดยสารบางคนสละที่นั่งเรื่องนี้ทำให้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงแม้ว่า United Airlines จะออกมาพยายามอธิบายก็คนก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะถึงเหตุผลของสายการบินแต่ที่จริงเรื่องของ Overbook หรือว่าการจองตั๋วที่นั่งเกินเป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้และการเคลื่อนย้ายคนโดยสารลงมาจากเครื่องก็สามารถเกิดขึ้นได้ติดตามจากรายงานค่ะนายแพทย์เชื้อสายจีนถูกเจ้าหน้าที่ลากตัวลงไปกับพื้นมีร่องรอยถูกทำร้ายร่างกายคลิปวิดีโอนี้ถูกส่งต่อไปในโลกออนไลน์ผู้ที่โพสต์ภาพระบุว่าสาเหตุที่ชายคนนี้ถูกบังคับให้ลงจากเครื่องบินเพราะเขามีเชื้อสายเอเชียส่งผลให้สายการบิน United Airlines ถูกโจมตีอย่างหนักถูกต่อว่าสาเหตุของเรื่องนี้มาจากความผิดของสายการบินที่รับจองตั๋วเกินที่นั่งแต่กลับแก้ปัญหาด้วยการไล่ผู้โดยสารลงจากเครื่องทั้งที่ไม่ใช่ความผิดของผู้โดยสารเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเที่ยวบินที่ออกเดินทางจากนครชิคาโกไปยังเมืองลุยส์วิลล์รัฐอิลลินอยส์ช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่ 9 เมษายนที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นแต่ปรากฏว่าที่นั่งเต็มและสายการบินต้องการ4ที่นั่งเพื่อให้พนักงานเดินทางไปยังเมืองลุยส์วิลล์เพื่อไปทำงานในวันรุ่งขึ้นข้อเสนอแรกสายการบินขออาสาสมัคร4คนที่ลงจากเครื่องบินอย่างสมัครใจแลกกับข้อเสนอข้อแรกคือให้ผู้โดยสารเลื่อนการเดินทางไปในเที่ยวบินถัดไปในวันรุ่งขึ้นพร้อมกับให้ที่พักในโรงแรม1คืนและเงินชดเชยประมาณ 14,000 บาทแต่ไม่มีใครยอมรับข้อเสนอนี้สายการบินจึงยื่นข้อเสนอเพิ่มเงินให้อีกเท่าตัวหรือประมาณ 28,000 บาทพร้อมกับข้อเสนออื่นๆที่จะได้รับเหมือนเดิมแต่ก็ยังไม่มีใครเสนอตัวขั้นตอนต่อไปพนักงานบนเครื่องสุ่มเลือกผู้โดยสารทั้งหมด4คนโดยหนึ่งในนั้นเป็นแพทย์ชาวอเมริกันเชื้อสายจีนและภรรยาแต่นายแพทย์คนนี้ไม่ยินยอมพยายามโทรศัพท์ติดต่อทนายความอ้างว่ามีนัดกับคนไข้ในวันรุ่งขึ้นผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าเขามีท่าทีโกรธเมื่อรู้ว่าตัวเองถูกเลือกให้ลงจากเครื่องบินซึ่งพนักงานแจ้งว่าหากเขาไม่ยอมลงจะให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนำตัวลงไปหลังตกเป็นข่าวอื้อฉาวนายออสการ์มูโนสประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบิน United Airlines ออกแถลงการระบุว่าผู้โดยสารคนดังกล่าวขัดขวางการปฏิบัติงานของลูกเรือและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยแต่มูโนสไม่ได้แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะนี้อยู่ระหว่างรอผลการสอบสวนสายการบินและพนักงานรักษาความปลอดภัยว่ามีเหตุผลอะไรจึงใช้ความรุนแรงกับผู้โดยสารรายนี้ก่อนหน้านี้เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา United Airlines เคยถูกวิพากษ์วิจารณ์กรณีที่ไม่อนุญาตให้วัยรุ่นหญิง2คนขึ้นเครื่องบินเพราะสวมกางเกงเลกกิ้งประเด็นนี้อาจจะนำมาสู่ข้อสงสัยของสิทธิ์ในการให้ผู้โดยสารลงจากเครื่องบินแม้จะมีตั๋วโดยสารศัพท์ทางการบินเรียกการมีตั๋วแต่ไม่มีที่นั่งว่า Overbook กฎการบินไม่มีข้อห้ามขายที่นั่งเกินผู้โดยสารมีสิทธิ์จะกลายเป็นคนที่ไม่มีที่นั่งได้เพราะสายการบินขายที่นั่งเกินเป็นเรื่องปกติแต่จะมีวิธีการเยียวยาผู้โดยสารที่ไม่ใช่การลากตัวลงจากเครื่องการขายตั๋วเกินสายการบินต้องบริหารความเสี่ยงสายการบินจะรู้สถิติการเดินทางของผู้โดยสารในแต่ละช่วงการขายที่นั่งได้หมดไม่ได้หมายถึงการเดินทางเต็มทุกที่นั่งสายการบินจึงไม่อยากตีเปล่าที่นั่งทำให้ขายที่นั่งเกินไว้ 5-10 ที่นั่งเหตุการณ์ขายตั๋วเกินมักจะเกิดกับสายการบินราคาปกติหรือ Full Service เพราะมักจะมีการขายผ่านตัวแทนเมื่อแผนการขายไม่ได้สอดคล้องกับที่นั่งจริงหากเที่ยวบินนั้นผู้โดยสารมาตามจริงกว่าจะรู้ว่าผู้โดยสารเกินก็มักจะเช็คอินขึ้นไปบนเครื่องบินแล้วจึงเป็นหน้าที่ของฝ่ายปฏิบัติการ
ที่ต้องเข้าไปแก้ปัญหานอกจากต้องคำนึงถึงความปลอดภัยยังต้องพยายามรักษาเวลาและภาพลักษณ์การจัดการจะเริ่มจากวิธีที่ต้นทุนต่ำสุดไปสูงสุดขั้นแรกคือหาอาสาสมัครโดยเสนอเลื่อนเที่ยวบินหรืออัปเกรดที่นั่งหากยังไม่มีคนยินยอมจะเสนอสิทธิพิเศษหรือเงินสดเพิ่มและจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกว่าจะมีผู้โดยสารยินยอมแต่กรณีที่แย่ที่สุดหากไม่มีใครยอมลงจากเครื่องบินทางสายการบินมีสิทธิ์ยกเลิกการเดินทางของผู้โดยสารได้หรือที่เรียกว่าสงวนสิทธิ์การให้บริการโดยอาจจะพิจารณาไปตามนโยบายกำหนดเช่นคนที่ซื้อตั๋วถูกสุดหรือช้าที่สุดนี่เป็นข้อมูลที่ผู้โดยสารหลายคนอาจจะไม่เคยทราบมาก่อนว่ามีเงื่อนไขนี้เขียนระบุอยู่ในสัญญาที่ทำไว้กับสายการบินปรากฏก่อนที่จะกดจองนี่กลายเป็นข้อโต้แย้งในทางกฎหมายที่สายการบินสามารถนำมาอ้างได้กรณีที่จำเป็นต้องสงวนสิทธิ์การให้บริการ